สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่น้ำใสสัตหีบครับพาลูกมาเที่ยวทะเลอันนี้เป็นทะเลสัตหีบเงียบสงบสวยงามมากตั้งใจจะมาหาดม้าน้ำมาถึงเมื่อคืนนี้ตอน3 ทุ่มครึ่งปรากฏว่าหาดม้าน้ำปิดก็เลยเบี่ยงเบนเป้าหมายมาที่หาดนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับแต่ก็สวยอยู่ครับก็โอเคหาดม้าน้ำกลางเต็นท์ได้แต่ที่นี่น่าจะกลางไม่ได้ตั้งใจจะมากางเต็นท์แต่หาดสวยอยู่ครับเงียบสงบดีชายหาดกว้างขวางพอเริ่มตอนสายนักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเรื่อยๆเมื่อเช้าผมมาถึงแต่6 โมงเช้าตอนนี้7 โมงกว่าแล้วนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมามีเรือด้วยนะครับอยู่ในสัตหีบนี่แต่เห็นเรือจอดอยู่ตามจุดต่างๆพาไปดูตรงตีนเขาโซนนี้จะเป็นของนักท่องเที่ยวมีที่พักด้วยนี่จะเป็นโซนที่พักของนักท่องเที่ยวด้านหลังเป็นบ้าน2 ชั้นพาไปดูตรงตีนเขาว่ามันเป็นไงบ้างนี่เป็นโซนตีนเขาเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาผมจะไปถามราคาให้ครับว่าห้องพักนี่เรามีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้ววิธีการต้องจองยังไงนะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาน้ำใสมากครับนี่ครับพื้นที่สัตหีบน้ำเป็นสายแบบนี้แทบจะทุกหาดเลยสัตหีบหาดแค่นิดเดียวขับรถ2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วแต่ว่าน้ำใสมากแต่เทียบกับบางแสนจะคนละเรื่องใสไหมครับน้ำใสมากสามารถรถท่าถ่ายรูปด้วยชายหาดกว้างมากชายหาดนี้หาดม้าน้ำเล็กชายหาดเล็กกว่านี้เยอะชายหาดม้าน้ำนี่ล้อมรอบไปด้วยเขา
เลสวยมากทะเลสีเขียวมรกตเลยเดี๋ยวตอนสายเขามีทางออกเรือพาไปดำน้ำด้วยครับเกาะนี้เพราะว่าเป็นเกาะที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านี่ดูทางนี้บอกว่ามีปะการังที่เดี๋ยวผมก็จะลองดูข้างหลังดูร่องรอยของน้ำซ้อภูเขาแหว่งเลยทีเดียวยอดเยี่ยมมากครับใครที่ยังไม่เคยมาก็อยากให้ลองมาดูนะครับสัตหีบครับมีหลายหาดเลือกเลยถ้าหาดม้าน้ำนี่เข้าได้กางเต็นท์ได้พื้นที่ห่างจากกรุงเทพนิดเดียวก็ได้พบทะเลสวยๆน้ำใสๆเดี๋ยวผมจะเอาที่ดำน้ำมาดำดูแถวๆนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ให้ไปครับดูที่เขาเรียงรายสวยงามมากเป็นศิลปะสองแบบครับอันนี้คือแบบนี้แล้วก็แบบนี้ครับนี่จะครอบไปทั้งหน้าเลยไม่มีที่อมเหมือนแบบนี้ไม่มีที่งับเที่ยวปากงับนี่จะใส่ไปทั้งหน้าอย่างนี้เลยแล้วก็หายใจผ่านตรงนี้ผมว่ามันสะดวกดีสะดวกตรงที่แบบไม่ต้องมาคอยงับพอเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บน้ำก็จะไหลออกบริเวณจมูกตรงด้านนี้พอเงยหน้าขึ้นมาเหนือน้ำถ้าเกิดว่ามีน้ำเข้าไปในหน้ากากมันก็จะไหลออกโดยอัตโนมัติถ้าแบบนี้นี่ไม่สามารถดำน้ำได้นะเพราะ
ว่าถ้าดำปุ๊บน้ำมันจะเข้าด้านหน้า แต่บางรุ่นอาจจะมีลูกลอยกั้นไม่ให้น้ำเข้าก็ได้แต่รุ่นนี้นี่ดำน้ำได้เพราะมีลูกลอยกั้นไม่ให้น้ำเข้าอยู่ผมซื้อมาน่าจะ900ได้นานซื้อมานานแล้วหลายปีแล้วสะดวกดีนะมันดูใช้ง่ายเวลาเก็บก็ง่ายมันถอดออกได้เดี๋ยวพาไปดำน้ำครับดูความใสของน้ำใสจริงๆอ้าวเจ็บไปแข็งไหนก็บ้านขายใส่โชว์ท่านผู้ชมหน่อยอ้าวพรีเซนเตอร์ใส่ให้ดูได้นี่ครับสาระจะเป็นแบบนี้เอาไปโชว์ดำน้ำหน่อยน้ำวิ่งไปทางทะเล ดูความใสของน้ำนะครับนี่แหละครับคือสัตหีบมนต์เสน่ห์สัตหีบคือนี่เลยครับดูทะเลสวยงามมากใช้เวลาในการเดินทางน้อยมากไม่เกิน3 ชั่วโมงมาจากกรุงเทพแต่เมื่อคืนนี้ผมแวะเยอะมากผมเลยใช้เวลาไป3 ชั่วโมงพอตื่นมาถึง3 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มพอดีแม่คลื่นนี่น่าเล่นกระดานโต้คลื่นน้ำใสมากจะพาไปดำดูน้ำตีนเขาแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้าไปเจ้าหน้าที่เขามีเกตกั้นไว้ไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าก็เลยพลาดคลิปนี้ก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจผมด้วยครับนะครับกดสั่นกระดิ่งด้วยครับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ